สวัสดีนะครัสวัสดีครับสวัสดีครับบสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับแฟนๆชาวบราซิลสวัสดีแฟนๆชาวบราซิลทุกท่านนะครับผมอาร์ตภูมิพันธ์ครับผมครับผมภูมิภูริพันธ์นะครับ Oi, gente, eu sou a Mari da Boys Love Hub e hoje os nossos convidados são muito mais do que especiais. São eles que estão deixando todo mundo muito surtado das ideias, o Up e o Pum de mais Standing the Series. Hoje estamos começando um pouco diferente porque a entrevista vai ser um pouco diferente, então não estarei participando de forma integral, quer dizer, vocês não vão estar vendo eu participando de forma integral, mas essa entrevista ficou babadeira. Então, bora pra entrevista. Espero que vocês gostem.รู้สึกว่าตัวบทเป็นอะไรที่แบบน่าสนใจมากครับทั้งตัวเนื้อเรื่องแล้วก็ความตื้นลึกของตัวละครอะไรเงี้ยครับมันมีหลายๆอย่างในตัวละครที่รู้สึกว่าน่าสนใจแล้วก็เป็นอารมณ์ที่คิดว่าน่าจะจับต้องยากในชีวิตความเป็นจริงอะครับเช่นการสลับร่างการแบบว่าตายแล้วไปอยู่กับอีกคนอะไรแบบเนี้ยครับของผมก็ประมาณคล้ายๆกันแหละครับเพราะว่าครับครั้งแรกที่อ่านสคริปต์มาก็รู้สึกว่าบทมันแบบท้าทายมากๆความไปสุดทางอารมณ์ของตัวละครหมิงก็แบบรู้สึกว่ามันท้าทายมากๆแล้วก็พออ่านครั้งแรกตัวเนื้อเรื่องเองก็สนุกก็เลยแบบว่าไม่ได้คิดนานเลยที่จะไปร่วมแคสติ้งด้วยครับ Trying for the role. Actually, there was a casting. There was an audition for the role too, which took around almost 3 or 4 months to get all the cast. อย่างแรกเลยคือเรื่องงานเพราะว่าทำงานด้วยกันทุกวันตั้งแต่เช้าใช่ครับถึงแบบว่ากลางคืนถึงมืดอะไรเงี้ยครับแล้วก็หลังจากแบบถ่ายซีรีส์เสร็จนะครับมันจะมีแบบว่าเราจะมาดูซีรีส์ด้วยกันแล้วก็แถมยังถ่าย YouTube อะไรอย่างงี้ด้วยกันอีกมันทำให้ได้เห็นถึงแบบว่าตัวตนจริงๆของพี่อัพมากกว่าตอนที่ถ่ายงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าตอนถ่ายงานมันจะไม่ค่อยมีเวลาได้คุยคุยกันเท่าไหร่กันมากใช่เพราะมันถ่ายด้วยกันตลอดเวลาเข้าทุกซีน ใช่ครับครับของผมน่าจะเป็นเรื่อง passion การแสดงครับเพราะว่าเหมือนตัวเราเองพอมานั่งคุยกันแล้วแบบตั้งแต่ตอนเริ่มทำงานหรืออะไรเงี้ยตั้งแต่ตอนเวิร์กช็อปก่อนที่จะเริ่มถ่ายทำอย่างเงี้ยแบบว่าเรามี passion เรื่องการแสดงที่คล้ายๆกันเรามีจุดมุ่งหมายเดียวกันเรามี goal ที่คล้ายกันอะไรอย่างเงี้ยครับในเรื่องของการแสดงก็เลยแบบว่าทำให้จูนกันติดง่ายแล้วก็คอยคอยส่งครับ พลังงานส่งแบบ energy ที่ดีให้กันและกันระหว่างที่ถ่ายทำตลอดอันนี้แฮปปี้มากครับ you need to watch the behind the scenes videos. There's a lot of us like sharing the positive vibe and energy and things during filming process. It was very fun. ขอโทษแรงไปหน่อยเจ็บเข้าใจไหมขอโทษพี่ดีใจอ่ะ ดีใจก็ต้องทำอย่างอื่นหนูสิเรื่องสนุกมันหลายอย่างมากเลยครับคือก่อนอื่นเลยคือกองเรามันสนุกอะครับไม่ว่าจะเป็นนักแสดงทีมงานหรือว่าทุกๆฝ่ายครับคือค่อนข้างแบบว่าเจอกันเราก็ชอบเล่นชอบแย่กันอะไรอย่างเงี้ยครับมันเลยแซวกันแกล้งกันบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าซีรีส์มันค่อนข้างจะดราม่าอยู่แล้วเนาะซีนมันค่อนข้างจะหนักอ่ะมันแบบว่าเครียดอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ครับ ทำให้บรรยากาศกองแบบสนุกขึ้นแล้วทุกครั้งที่แบบทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็แฮปปี้ทุกครั้งที่ได้ไปทำงาน ผมไม่เหมือนเลยครับ ไม่เหมือนเลยจริงๆไม่เหมือนเลยจริงๆเป็นคนแบบความจริงแล้วเป็นคนง่ายๆแบบอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับแบบไม่ค่อยแบบไม่ได้ตะกี้ต้องการขี้เหวี่ยงขี้วีนเหมือนหมิงอะไรอย่างเงี้ยครับของผมก็อาจจะมีในเรื่องของแบบว่าอายุใกล้เคียงกันแล้วก็แบบว่าชิลๆเหมือนกับโจอะไรเงี้ยครับไม่ค่อยได้แบบเออซีเรียสหรืออะไรอย่างนี้มากมายครับ you expected you expected that
Of course, okay, of course, if my personality is like Ming, I'll have no friend. Definitely have no friend. Yeah, Joe always a good guy, and Poom is always a good guy. So pretty good. I think this question is like directly to me, right? Okay, I'll start. If I'm Joel, I would definitely forgive Ming for what he has done. Though, come on, don't make that face. Come on. Yeah, because during those 2 years apart, Ming was always searching for Joel's, like doing everything he. As I know Ming's side of the story. Okay, I'm kind of biased, but I'll be very honest to you. I'll definitely seriously. That's a lot he did during those 2 years, and I think Joe will see that very soon in the near future. So stay tuned. ผู้ชายมันก็เป็นของจริงมาตลอดอะผมขอโทษนะนี่กลับมาหาผมเถอะผมขอร้องอะ คือตอนนี้คือพอด้วยความที่ว่าภูมิถ่ายภูมิก็จะรู้เรื่องราว ทั้งหมดนะครับ แต่ว่าอย่างที่เห็นว่าคือคนดูจะเห็นว่าหมิงทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ ถ้าภูมิเป็นภูมินะภูมิก็จะให้อภัยเพราะหนึ่งคือรู้ว่าหมิงรอโจมาตลอด แล้วก็พยายามค้นหาความจริง หรือว่าได้รู้ใจตัวเองแล้วอะไรเงี้ยครับ ก็รู้ว่าจริง ๆ แล้วคนที่หมิงรักก็คือโจอะไรเงี้ยครับ แต่ในด้านของตอนซีรีส์เนาะโจเองอะครับ ไม่ได้รู้ความจริงอะไรเลยเหมือนกับว่าโจแบบขับมอเตอร์ไซค์ตกหน้าผาไปปุ๊บแล้วโจก็ตื่นมามันยังสดๆร้อนๆสำหรับโจอะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะต้องใช้เวลา ให้เวลาโจหน่อย ใช่ให้เวลาโจหน่อยให้เวลาพิสูจน์สักหน่อยอะไรเงี้ยแต่คิดว่าเร็วๆนี้ก็อาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ต้องติดตามครับ Come on สำหรับก็แค่รู้สึกว่าเป็นนักแสดงก็คือเป็นนักแสดงครับไม่ว่าจะเป็นแบบ BL หรือว่า จะเป็น เป็นแบบ ปกติ ใช่ครับรู้สึกว่ามันก็เป็นตัวละครรักกันคือเป็นมนุษย์ต่อมนุษย์ซะมากกว่าครับไม่ได้คิดว่าจะเป็นซีรีส์วายหรือว่า BL หรือว่าแบบอะไรใด คิดเหมือนกันครับ ๆคิดแค่ว่าเป็น1-2ตัวละครแล้วกันครับที่รักกัน For me, I think I have the same opinion as him, but I think it's how challenging the character is. That's why we chose to play this character. How challenging it is, and this is a passion I was talking about from the previous questions. We share this same perspective that actor should the perfect actor should be someone who can inhibit into that character that came from the book, came from the script, came from the novel or something, and we should be that characters. And during our filming progress, right? We didn't feel that we are whom or we are up. I am up or he is whom, but we're looking at each other as a character, like him looking at me as a Ming and I'm looking at him as a Joe. And that was that I would say that was so perfect. Really, I was surprised and it was one of the best scene that you will see soon. I think you'll watch it soon, like next week, I guess. Like it just flows. คุณมาร้องไห้ทำไมตอนนี้คุณมาร้องไห้ทำไมตอนนี้คุณร้องไห้ทำไมตอนนี้คุณร้องไห้ทำไมตอนนี้ Got to the state of flows and everything just flowed like perfectly. Like everything falls into places, and even though the script was not really we didn't follow much on the script, but there was a lot of like improvised scenes and things, and what we call the magic moment
in filming, right? อืม So it's no matter it's BL or TV shows. I don't think it matters at all, as long as we keep this passions, right? I don't think I have anything to say though. Okay, Ming did a lot, but time will tell. Time will tell. อืม Time will tell. Especially this evening. Time will tell. มีครับมีการฝึกซ้อมเยอะมากเลยครับเพราะว่าภูมิเองก็ไม่ได้มีพื้นฐานทางด้านนี้เยอะอะไรเงี้ยครับก็ได้โชคดีที่ได้พี่จิจ้าเป็น ครับ เป็นคนดูแลคิวบูแล้วก็พี่ๆทีมสตันท์ที่แบบน่ารักทุกคน แล้วก็ได้พี่โขกที่เป็นคนมาช่วยกำกับทางคิวบูอีกอะไรเงี้ยครับก็ฝึกเยอะมากครับเพราะว่าหนึ่งคือโจเป็นสตันท์ที่เก่งอะไรเงี้ยครับเราก็อยากให้ผลงานมันออกมาดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้อะไรเงี้ยครับให้มันสมกับที่ทุกๆคนตั้งใจแล้วเราก็อยากให้แฟนๆได้ดูในสิ่งที่มันมีคุณภาพที่สุดเท่าที่พวกเราจะทำให้แฟนๆได้ อืม เหมือนคิดถึงขึ้นมาแล้วก็เลือกได้เลยอย่างเงี้ยนะคะ ครับผม ตรงกลางครับ ทั้งคู่ Both. both like in between Romantic โรแมนติกแล้วกันนะครับ Romantic หน้าหนาว Winter ครับ Because Thailand is so hot, like all the time, like all year long, it's so hot. เพลงครับ Music ครับ music both of their music yeah. ว้าวครับ หมิงหรือซอนดีคะ หมิง เออ Sports soccer music กีฬา อืม รู้สึกว่าแบบกีฬาอะไรเงี้ยครับ กีฬา ใช่ จริงก็ดีใจครับ มาก เซอร์ไพรส์มากครับ ไม่คิด ใช่ ว่าซีรีส์ของแบบว่าฝั่งเราจะแบบไปมีคนชื่นชอบไป ใช่ อีกฝั่งหนึ่งที่มันไกลมากขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับรู้สึกเป็นเกียรติมากเนาะที่ ใช่แล้วก็อืมรู้สึกว่าดีใจที่ผลงานที่เราสร้างอ่ะ ใช่ มันได้ไปสู่สายตาของคนแบบที่ อืม มันสามารถทำให้คนที่อยู่อีกฝากหนึ่งของโลกได้มาคอนเนคกันได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามีโอกาสก็อยากไปเจอแฟนๆที่นั่น ครับผม สักครั้ง Oh, thank you very much. Thank you for enjoying my stand-in too. Thank you very much for that. ผู้ติดตามของ Boiler ครับ บอยแล้วครับโอเคครับก็อยากขอบคุณเนาะแฟนๆของแบบทั้งเพจบอยแล้วครับ แล้วก็อยากฝากถึงแฟนๆว่าขอบคุณเหมือนกันนั่นแหละครับ ที่แบบว่าสนับสนุนแล้วก็มาดูผลงานของพวกเราอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถ้าพวกเราไม่มีแฟนๆเราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำงานไปให้แบบใครดูเหมือนกัน ใช่ นะครับก็อยากขอบคุณมากๆ แล้วก็อยากให้ติดตามต่อไปเรื่อยๆว่าโจจะอภัยหมิงหรือเปล่าใช่ครับ Right. Thank you very much for supporting us and sending a lot of love to us. And it actually means a lot to us, really. Thank you very much, you guys from Brazil. And as Poom said, from EP9 to Night Raid and 10, 11, 12, it will get more intense and more intense. So stay tuned. Like very, very intense. The graph will go like that, and it will go up like this. It will get steeper and steeper and steeper.
Oi, Brazil. Obrigado. Pro. No. Note Apoiar. Amamos Amamos. Vocês. Tchau, Tchau, tchau. tchau เย้ ครับ very much. ก็ขอบ Thank you คุณ very ทั้ง much. สองคน Stay tuned มากๆนะ tonight. คะ Tonight, EP9. Okay. Very intense. Very intense. Really.